เรือผ่านได้แต่จะไปเลนไหนจะไปตอนไหนต้องอยู่ภายใต้การดูแลของอิหร่านนี่คือการตีความไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเรือลำหนึ่งพยายามจะแล่นออกมาอิหร่านก็บอกว่าแล่นเลนนี้ไม่ได้นะให้มาแล่นเลนนี้เรือลำนั้นไม่ฟังอิหร่านก็เลยยิงใส่ที่เขาป่วนขนาดนี้เนี่ยเขาได้ประโยชน์และก็นักธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของเขาได้ประโยชน์น้ำมันสูงขึ้นเขาได้ประโยชน์ราคาทองคำสูงขึ้นเขาได้ประโยชน์เพราะนั้นผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นเกมทั้งหมดเลยพรรคการเมืองเดโมแครตไม่ต้องการสงครามแม้กระทั่งพรรครีพับลิกันยิ่งดูท่าทีไม่ต้องการเข้าไปใหญ่สิ่งที่สำคัญที่อิหร่านเขาบอกก็คือว่าสหรัฐไม่ได้ทำตามกติกาอิหร่านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ในฐานะที่ปกป้องตัวเองเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพราะอันนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดถ้าเขาไม่หยุดสักทีมันกระทบแน่ๆพลังงานน้ำมันเราต้องใช้ชีวิตหนักยิ่งขึ้นนะฮะต้นทุนการใช้ชีวิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเอาอย่างเอาประเด็นแรกก่อนอาจารย์โก้ MOU ที่เขาบอกว่าหยุดยิงอ่ะที่คุยกันดิบดีแล้วอยู่ดีๆทำไมกลับมาห้ามหันกันอาจารย์โก้พอมีการวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงสุดท้ายเนี่ยประกาศจัดเต็มทั้งที่เลือกตั้งกลางเทอมกำลังจะมาปัญหาคือการตีความ MOU ไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีข้อหนึ่งใน MOU ข้อที่4ข้อที่5ผมจำไม่ได้แต่เกี่ยวกับว่าจะบริหารจัดการช่องแคบออร์มุสยังไงในช่วงเวลาหยุดยิง60วันนะครับทีนี้ในข้อนั้นเนี่ยมันมี2ประโยคที่ตีความได้ไป2ทางประโยคหนึ่งนะครับเขียนว่าให้อิหร่านกับโอมานนั้นเจรจาว่าจะบริหารยังไงตรงนี้อิหร่านก็ตีความว่าขึ้นอยู่กับเราว่าจะบริหารยังไงแต่ก็มีอีกบรรทัดหนึ่งที่เขียนว่าให้เจรจาแล้วก็ตกลงการบริหารแต่ยึดมั่นในกฎกติกาของโลกเสรีเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยทางสหรัฐก็ตีความไปอีกทางหนึ่งสิ่งที่สหรัฐตีความไปก็คือว่าบริหารจัดการยังไงก็แล้วแต่ช่องแคบเปิดเสรีเรือทุกลำผ่านได้แต่อิหร่านก็ตีความไปว่าอ้าวใน MOU เขียนว่าให้เรากับโอมานบริหารไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะบริหารถูกต้องเรือผ่านได้แต่จะไปเลนไหนจะไปตอนไหนต้องอยู่ภายใต้การดูแลของอิหร่านนี่คือการตีความไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเรือลำหนึ่งพยายามจะแล่นออกมาอิหร่านก็บอกว่าแล่นเลนนี้ไม่ได้นะให้มาแล่นเลนนี้เรือลำนั้นไม่ฟังอิหร่านก็เลยยิงใส่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการยิงกันไปยิงกันมาจนถึงวันนี้ตีความไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเร่งรีบทำ MOU ก็เราจะถามไงถ้าจะตีความทำไมไม่คุยกันให้มันรู้เรื่องก่อนว่า MOU นึกออกป่ะขนาดเวลาคนจะหย่ากันเขายังคุยกันรู้เรื่องว่าแบ่งทรัพย์สินกันยังไงอันนี้คือข้อสันนิษฐานก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนื่องจากเราโลกทั้งโลกเชื่อว่าต้องการที่จะยุติและยุติอย่างรวดเร็วอาจจะเร่งรีบการเขียนMOU อันนี้เร่งรีบเกินไปโดยมีช่องโหว่อยู่ในนั้นและนะครับคือเราก็คุยกันเยอะแล้วว่าทางฝั่งสหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยทรัมป์ต้องการที่จะยุติแต่เนทันยาฮูโจทย์ไม่เหมือนทรัมป์โจทย์ของทรัมป์ก็คือประชาชนชาวอเมริกาไม่ต้องการสงครามพรรคการเมืองเดโมแครตไม่ต้องการสงครามแม้กระทั่งพรรครีพับลิกันยิ่งดูท่าทีไม่ต้องการเข้าไปใหญ่นับวันเพราะว่าทรัมป์ยื่นขออนุมัติงบประมาณทางทหารเพิ่มทีไรรัฐสภาซึ่งตอนนี้รีพับลิกันคุมอยู่ก็ไม่อนุญาตอยู่ดีเพราะฉะนั้นทางฝั่งนั้นเขาไม่ต้องการแต่ฝั่งเนทันยาฮูนี่ไม่เหมือนกันนะครับพรรคร่วมรัฐบาลเขามีพรรคพลังยิวพรรคศาสนาไซโอนิสต์ซึ่งทั้งสองพรรคเนี่ยสุดโต่งทั้งนั้นโจทย์ของเขาคือไม่ใช่แค่ต้องการสงครามแต่ต้องการรบให้ถึงสิ้นสุดหมายความว่ายังไงไม่ได้หมายความว่าอิหร่านจะต้องล่มสลายแต่หมายความว่าสำหรับอิสราเอลแล้วภาคใต้ของเลบานอนเขาต้องยึดไว้ต้องเป็นของเขาต้องเอาเป็นกันชนระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลละนั่นคือความแตกแยกระหว่างทั้งสองฝ่ายสหรัฐต้องการหยุดอิสราเอลไม่ต้องการหยุดแต่อิหร่านเรายังไม่ค่อยวิเคราะห์กันว่าในอิหร่านเนี่ยเขาเสียงเดียวหรือเขาต้องการอะไรเนี่ยจะถามอาจารย์พรพันธ์ด้วยส่งไปนั้นเลยหรือว่าให้ผมพูดก่อนอย่างนี้อาจารย์นี่คือป่วยเป็นน้ำจิ้มก่อนเพราะจริงๆผมอยากถามอาจารย์พรพันธ์อาจารย์พรพันธ์ยังมีการติดต่อประสานงานกับเพื่อนๆที่อยู่ที่อิหร่านเหมือนกันฮะสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวได้ถามกันแต่ผมขออนุญาตแวะไปที่อาจารย์อัดนิดเดียวสั้นๆอาจารย์อัดติดตามสถานการณ์แบบนี้นี่คือเขาทำให้ทั่วโลกป่วนนะมีหลายคนเขาบอกว่านี่ไงวุ่นวายสุดท้ายเดือดร้อนทั้งโลกก็เพราะคน2 คนไม่กี่คนเนี่ยอาจารย์มันผลเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจนี่คือผมว่าวันนี้มันมีคำถามว่าแล้วสงครามรอบใหม่เนี่ยจะจบยังไงผมคิดว่ายิ่งจบยากมากเพราะว่าผมคิดว่าเขาได้ประโยชน์
เมื่อกี้คุณทินพูดโปรยว่าเขาไม่กังวลเรื่องของการเลือกตั้งกลางเทอมเลยผมคิดว่าเขาไม่กังวลเพราะเป็นรอบสุดท้ายของเขาแล้วไงอีก2 ปีเขาก็ไม่กลับมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาป่วนขนาดนี้เนี่ยเขาได้ประโยชน์และก็นักธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของเขาได้ประโยชน์ น้ำมันสูงขึ้นเขาได้ประโยชน์ ราคาทองคำสูงขึ้นเขาได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นเกมทั้งหมดเลยโดยมองเศรษฐกิจของตัวเองในกระเป๋าตัวเองเป็นหลักมากกว่า กำลังจะบอกเลยมอง ใช่ กระเป๋าตัวเองมากกว่าเศรษฐกิจโดยรวมของโลก ใช่ถามว่าแล้วคนอเมริกาเรตติ้งของทรัมป์นี่ตกใช่ แต่ทรัมป์จะไปสนใจทำไมมีหลายรัฐที่ทรัมป์ก็ยังมีคะแนนเสียงดี ใช่ เขาก็ไปสนใจแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายของเขาผมกลับไปที่เสริมอาจารย์โก้และท่านอาจารย์ที่จะพูดต่อไปก็คือว่าผมคิดว่าวิธีการสงครามรอบนี้เนี่ยวิธีการที่ได้มาของ MOU น่ะมันไม่ถูกต้อง คือมันเริ่มต้นจากการที่เป็น MOU เนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนอยู่แล้ว MOU เป็นจุดอ่อนอยู่แล้วเพราะว่าการที่มี MOU เนี่ยอิหร่านจะต้องไปขออำนาจฉันทามติอนุมัติจากรัฐสภา แล้วก็สิ่งที่ใน 14 ข้อ MOU ของที่ทำกันเนี่ยสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เองก็ไม่ได้มีอำนาจบทใน14 ข้อนั้นนะเช่นการคว่ำบาตรเศรษฐกิจของอิหร่านเนี่ยบางต่อโดนัลด์ทรัมป์ทำได้ก็ในส่วนที่เป็น executive order เท่านั้นเองส่วนอื่นๆเนี่ยมันเป็นกฎหมายการฟรีซทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นกฎหมายเพราะนั้นต้องไปขอคองเกรสอยู่ดีเพราะนั้นมันจะมี2 ประเด็นก็คือว่า 1. วิธีการของ MOU มันก็ผิดเพราะมันหลวมอันที่2ก็คือว่าใน14 ข้อเนี่ยมันกว้างมากพอมันกว้างมากเนี่ยผมตกลงกับคุณทินกว้างๆผมเข้าใจอีกแบบหนึ่งคุณทินก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งแต่วันที่มาคุยกันใน2 ครั้งเนี่ยนะครับที่เมืองลูเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันก็ตกลงกันไม่ได้ผมมาคุยในรายละเอียดแล้วมาที่กาตาร์ก็ยิ่งตกลงกันไม่ได้ผนวกกับการที่ผมคิดว่าในต้นเดือนของกรกฎาเนี่ยมีการแห่ศพของอาญาตนเลาะอาดรีคาเมเนอีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่6 กรกฎาคมผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ไฟสงครามมันจุดติดของคนในอิหร่านขึ้นนะมันฮึกเหิมขึ้นถ้าคุณจินจำได้วันที่6แห่ศพปั๊บวันที่7อิหร่านโจมตีเรือพาณิชย์3 ลำวันที่8 กรกฎาคมโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ายุติ MOU จบแล้วตั้งแต่วันนั้นมาซัดกันเต็มเลยคำถามที่คุณจินนอกจากจะถามว่าเฮ้ยเขาไม่กังวลเรื่องของเขาไปกังวลเรื่องของเลือกตั้งหรือเปล่าเขาไม่กังวลเรื่อง60 วันของอำนาจของสงครามเหรอเพราะว่าเขาหมดอำนาจแล้วนะวอลแอกเขาหมดอำนาจไม่ได้แล้ว60 วันมันครบแล้วเขาต้องขึ้นอยู่กับการตีความว่ากี่วันคุณนับวันไหนคุณนับวันไหนนะอันที่1อันที่2เนี่ยเฮ้ยศัตรูมาโจมตีกองกำลังสหรัฐในตะวันออกกลางเนี่ยเราก็ต้องมีสิทธิ์ดิเราต้องปกป้องตัวเรามันมีสิทธิ์นะดีเฟนครับผมจบยากนะจบยากครับอาจารย์พรพันธ์อาจารย์ฟังอาจารย์พรพันธ์กันนิดนึงสถานการณ์ตอนนี้ที่อ่านเป็นไงบ้างครับถ้าได้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆที่อยู่ยอมรับว่ามีการโจมตีจากสหรัฐอเมริกานะคะโจมตีทางตอนใต้ของอิหร่านแล้วก็โจมตีเมืองสำคัญหลายๆเมืองนะคะแล้วก็ถ้าดูยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยนะคะจากก็คือ590 กว่าคนที่เสียชีวิตพลเรือนนะคะของอิหร่านที่เป็นพลเรือนนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นในมุมของอิหร่านก็มองว่าการทำสงครามครั้งนี้สหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกว่าไม่สนใจในส่วนของกองทัพหรือว่าทางด้านการทหารบอกว่าจะโจมตีในส่วนของพลเรือนหรืออะไรก็ตามนะคะซึ่งตรงนี้มันก็มีหลักฐานออกมาว่ามีการสูญเสียมีการโจมตีในส่วนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่อิหร่านเขาบอกก็คือว่าสหรัฐไม่ได้ทำตามกติกานะคะเพราะฉะนั้นพอไม่ทำตามกติกาเนี่ยอิหร่านเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ในฐานะที่ปกป้องตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นการปกป้องของสหรัฐอเมริกาก็คือการที่เขาประกาศออกมาเลยว่าถ้าระเบิดมาจากจุดไหนอิหร่านก็จะตอบโต้กลับไปที่จุดนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของทำไมคูเวตทำไมบาห์เรนทำไมที่ต่างๆประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางถูกอิหร่านโจมตีก็เพราะว่าอิหร่านมองว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตัวของแต่ละประเทศไม่ได้เป็นผู้โจมตีแต่ว่าคุณให้สหรัฐอเมริกาใช้พื้นที่ในการที่เป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาอิหร่านเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สถานการณ์มันก็ยิ่งบานปลายมากขึ้นรวมกับที่ทั้งที่อาจารย์โก้และที่อาจารย์ติบอกว่าMOU ที่มันไม่คุมเครือใช่ไหมมันจะบอกว่ามันคุมเครือเนี่ย
ก็ไม่กล้าจะพูดอย่างนั้นซะทีเดียว แต่ว่าในส่วนตัวมองว่า MOU เนี่ยมันทำโดยกระชั้นชิดเร่งรีบนะคะแล้วก็ทำให้ข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำไปเพื่อให้ได้ MOU ก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยไปว่ากันให้แก้สถานการณ์ในตอนนั้นว่าเคลียร์ความขัดแย้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่โลกทั้งโลกบอกว่าจะต้องทำอะไรจะต้องหยุดจะต้องเจรจาจะต้องอะไรสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็เจรจาแล้วแต่ว่าไอ้การเจรจาที่ว่าน่ะมันไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาได้จริงมันก็เลยทำให้พอต่อมาเนี่ยพอถึงขั้นกระบวนการในการที่จะทำหรือว่าจะลงมือปฏิบัติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นพอ MOU ไม่สามารถทำได้จริงปัญหาที่อีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าอิหร่านไม่เคยคิดว่าช่องแคบฮอร์มุซเป็นของคนอื่นนะคะไม่เคยคิดว่าเป็นพื้นที่ที่สหรัฐอเมริกาจะมีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเข้ามาจัดการ เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าจะควบคุมพื้นที่หรือว่าจะเข้าไปจัดการบริหารจัดการตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในการจะมาอ้างสิทธิ์ตรงนี้สิทธิ์มันเป็นสิทธิ์ที่อิหร่านเขามีอำนาจอยู่และที่อาจารย์โก้บอกว่าเส้นที่ตกลงกันไม่เข้าใจกันนั้นนะคะก็อิหร่านบอกว่าจะต้องเป็นเดินในพื้นที่ที่อิหร่านกำหนดในเส้นทางที่อิหร่านกำหนดแต่ว่าคุณไม่ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะใช้อำนาจในการปกป้องตัวเองอิหร่านเขาตีความแบบนั้นอธิบายแบบนั้นนะคะแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ก็รุนแรงมากขึ้นก็เช็คดูว่าก็หลายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ อารมณ์ของคนในชาติเป็นยังไงครับอารมณ์ของคนในชาติอย่างที่อาจารย์บอกว่าก็คือว่าเขาฮึกเหิมมาโดยตลอดต้อง เหมือนกับที่อาจารย์อัดพูดเลยใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาฮึกเหิมตอนที่ในพิธีศพเขาฮึกเหิมมาโดยตลอดถ้าเราดูข่าวตั้งแต่ตอนแรกที่การสูญเสียอดีตผู้นำสูงสุดใช่ไหมคะการลอบสังหารในตอนนั้นในตอนนั้นสหรัฐอเมริกามองว่าจะล้มระบบของอิหร่านได้แต่ว่าไม่ได้กลับทำให้คิดว่าประชาชนจะแตกแยกรัฐบาลกับประชาชนจะแยกกันกลายไปว่าเขารวมตัวกันเพราะฉะนั้นพอหลังจากรวมตัวกันแล้วเราต้องไม่ลืมนะคะว่าอิหร่านนอกจากจะเป็นรัฐที่เป็นมีความเป็น religious state เพราะฉะนั้นการเป็นรัฐศาสนาเนี่ยแล้วก็คนอิหร่านพอสูญเสียแล้วสิ่งสำคัญที่มันกลับทำให้เขารู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะคะการสูญเสียผู้นำการสูญเสียประชาชนหรืออะไรก็ตามนะคะเด็กนักเรียนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันทำให้เขาสามารถที่จะรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้แล้วเราก็จะเห็นว่าในการแห่ร่างของท่านอดีตผู้นำสูงสุดเนี่ยนะคะไปในพื้นที่ของอิรักไปในพื้นที่ที่นอกอิหร่านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของอิหร่านแต่ว่ามันกลายเป็นความชอบธรรมที่คนอิหร่านนะคะรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรู้สึกว่าในการที่เขาจะยืนหยัดหรือร่วมตัวกันปกป้องประเทศอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เกินความสามารถหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่เขาทำได้เหมือนเขารวมเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นเหนียวแน่นแล้วคราวนี้คือตาต่อตาฟันต่อฟันสู้เต็มที่จนสุดจนวินาทีสุดท้ายกันเลยก็น่าจะออกมาแบบนั้นเหมือนที่ผมเสริมอาจารย์นิดหนึ่งก็คือว่าไอ้ที่ MOU เนี่ยมันไม่ได้คลุมเครือแต่มันกว้างโอเคมันกว้างเกินไปใช่